ไปตัดเอา
เก้าอี้มานั่งนี่จะทำอะไรเปียกบ่น่ะย่างอะไรย่างไก่มีแต่ไก่ใช่ไหมไปดูในป่าเลยมีทิชชู่ไหมอันทิชชู่ในรถใช่ไหมแถวสองครับนี่กระเป๋ากอง
ตัวนี้เลยครับในโน้ตบุ๊กอะไรจะใช้ด้วยนี่ ติดไก่เรียนหลักยอดรอชมยังที่เรามีหมัด Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin.